สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช anel YouTube NuuNam Station ค่ะคลิปนี้นะคะน้ำก็จะมาลองทำสลามเนยสดหรือสลามชีสซี่นั่นเองนะคะก็จะมีลักษณะเหมือนเนยหรือว่าชีสนั่นเองนะคะส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีกาวขุ่นสบู่เหลวครีมทาผิวครีมโกนหนวดแป้งข้าวโพดดินเบาญี่ปุ่นสีผสมอาหารกรีซารีนบอแรกเบบี้ออยล์และน้ำเปล่าค่ะและก่อนทำสลามเล่นกันนะคะอย่าลืมอ่านข้อควรระวังบนคลิปกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะอันดับแรกก็เทกาวน้ำขุ่นนะคะลงในถ้วยผสมคลิปนี้น้ำก็จะใช้ประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นก็เติมสบู่เหลวลงไปนิดนึงแล้วก็ครีมทาผิวนะคะประมาณ1ปื้ดก็พอแล้วก็ครีมโกนหนวดนะคะน้ำก็จะบีบลงไปประมาณ2ปื้ดแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะเติมน้ำเปล่าอีกนิดนึงนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็คนเลยต่อไปเติมสีผสมอาหารให้เข้มนิดนึงนะคะคลิปนี้น้ำก็จะใช้สีเหลืองค่ะก็จะเหมือนเนยนะคะแล้วก็ผสมกลีเซอรีนบอแรก1ขวดต่อน้ำ3ช้อนโต๊ะค่อยๆเติมลงไปในสลามเลยค่ะแต่ไม่ต้องเติมเยอะมากนะคะเอาแค่พอจับตัวกันนิดหน่อยก็เนื้อประมาณนี้นะคะไม่ต้องแข็งมากเพราะเดี๋ยวจะเอามาคลุกกับแป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็เทแป้งข้าวโพดนะคะใส่จานหรือชามอะไรก็ได้นะคะประมาณเท่านี้แหละแล้วก็เอาสลามนะคะลงไปคลุกในแป้งข้าวโพดเลยจ้าก็ค่อยๆคลุกแล้วก็บีบนวดไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ต้องใช้แป้งข้าวโพดเยอะมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสลามมันจะแข็งก็คลุกให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะแล้วก็เติมกลีเซอรีนบอแรกให้มันไม่ติดมือนิดหนึ่งนะคะไม่ต้องแข็งมากก็เสร็จแล้วนะคะก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะไม่แข็งมากแล้วเราก็มาเหยาะน้ำปลาไม่ใช่เบบี้ออยล์นะคะกันนิดนึงจากนั้นก็จะมาใส่ดินเบาญี่ปุ่นกันค่ะก็หยิบออกมาประมาณสัก1 กำมือนะคะแบบนี้แล้วก็คลุกลงไปเลยผสมให้เข้ากันเลยนะคะเพิ่มอีกนิดนึงนะคะก็รวมๆแล้ว1 กำมือพอดีแหละนี่นะคะเราก็จะได้สลามเนื้อเนยหรือเนื้อชีสที่มันปาดแล้วก็นิ่มลื่นไปแบบนี้เลยนะคะถ้าใครมีมีดที่เขาใช้ปาดเนยก็เอามาเล่นได้นะแต่พอดีนะไม่ได้ซื้อไว้ใช้ไม้บรรทัดเหล็กแทนแล้วกันนะเอาละค่ะนี่นะคะเดี๋ยวลองมาทำเป็นก้อนๆแบบเนยเนาะแล้วก็ลองตัดกันดูอุ๊ยมันเหมือนเลยนะเอาละค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะสลามเนยสดหรือสลามชีสซี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเล่นสลามเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติด
ตาม Subscribe Channel YouTube NuuNam Station ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย